วัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปหนุ่ยคุยขยะครับในวันนี้เป็นกล่องนะครับผมเป็นกล่องบรรจุภัณฑ์นมที่เราไม่ได้ใช้แล้วเป็นกล่องหนามากเลยครับเนื้อดีเนี่ยตัวลูกฟูก5 ชั้นตัวหนานะครับผมนี่แล้วมีกล่องในเนี่ยครับมีกล่องในครับผมเป็นกล่องบรรจุนี่ครับผมเป็นกล่องในด้วยทีนี้เราจะนำตัวเนี้ยดีกว่าทิ้งไปนะครับกระดาษมันดีมากเลยจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครับผมโอเคครับติดตามชมครับผม